สวัสดีครับผมต้อนรับทุกท่านสู่ช่วงสตาร์ทวิววันนี้ครับแน่นอนครับวันนี้เรามีความพิเศษมาเสิร์ฟคุณผู้ชมเช่นเคยครับผมเพราะว่าวันนี้เราจะมาพูดคุยกับ3ดีเจจากลูกทุ่งมหานครครับส่วนวันนี้บอกเลยนะครับว่ามีกิจกรรมดีๆมาฝากคุณผู้ชมอีกด้วยครับต้อนรับทั้ง3ดีเจครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแนะนำตัวเป็นทางการกับแฟนๆ New Plus หน่อยครับพี่ปูก่อนเลยปูโลกเบี้ยวยุวดีเรืองฉายนะคะก็ใน FM 95เนี่ยพี่จะจัดอยู่ในช่วง7 โมงเช้าทุกวันจะเป็นสาระความรู้แต่ถ้าอยากจะดูดวงก็เช้าตี 5วันอาทิตย์ค่ะเช้าขนาดนั้นเหรอพี่ปูดูดวง แต่ว่า เช้ามันจะเป็นลิงก์ทั่วประเทศไงทั่วประเทศทั่วโลกทั่วอะไรเขาจะลิงก์เราได้ครับผมครับสวัสดีครับผมโอ๊ตคณิตลูกทุ่งมหานครนะครับเป็นหนึ่งนักจัดรายการในมหานครทีมครับ4 ทุ่มถึงเที่ยงคืนนะฮะสลับสับเปลี่ยนกับพี่เพชรพุ่มพวงแล้วก็พี่แคนดี้รักแก่นนะฮะนอกจากนั้นยังไม่พอยังเป็นศิลปินในค่ายของสังกัดของลูกทุ่งมหานครครับซิงเกิลล่าสุดก็คือรักน้อยๆยังไงก็ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันครับอีกท่านหนึ่งครับค่ะสวัสดีค่ะแหม่มรวิตาปัญญามงคลนะคะก็จัดรายการทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์2 ทุ่มถึง4 ทุ่มแล้วก็ยังมีในโปรแกรมเสาร์อาทิตย์ที่เป็นพิเศษวันอาทิตย์จัดคู่กับนาแอดคาราบาวด้วยนะคะบ่ายโมงถึง5 โมงเย็นเพลงที่หายากมากๆในช่วงของหวานวันๆเป็นสตริงยุค 70-80 นะคะก็ติดตามรับฟังกันได้ค่ะเห็นว่าทางลูกทุ่งมหานครก็จะมีกิจกรรมมากมาย เยอะ ให้ แยะ แฟนๆได้ร่วมกันตลอดเวลาอยู่แล้วใช่บอกเลยมันมีเยอะแยะเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงกิจกรรมที่กำลังจะถึงเร็วๆนี้ดีกว่าได้ครับมีอะไรเอาบ้ง เร็วๆนี้เลยนะ ครับ วันที่30 มกราคมนี้วันพฤหัสนะคะคือคลื่น FM 95 ของเราเนี่ยจะมีการไหว้ครูครอบครูให้กับศิลปินลูกทุ่งอยู่แล้ว ทีนี้ปีนี้คือวันพฤหัสที่30 มกราคมนะคะก็เรียนเชิญทุกๆคนเลยค่ะไม่ว่าใครอยากจะมาครอบครูมาไหว้ครูอย่างน้อยก็เป็นการแสดงความกตัญญูต่อครูและถือว่าเป็นการเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองในการครอบครูด้วยใส่ชุดขาวมานะคะตั้งแต่7 โมงที่อสมทค่ะอันนี้จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีอยู่แล้ว ทุ ใช่ ก ไหมครับ ปีค่ะ ความพิเศษของปีนี้ครับ ความพิเศษปีนี้ไม่มีอะไรถ้ามานั่นแหละค่ะ คุณที่คนที่มานั่นแหละค่ะคือคนพิเศษครับผมนอกจากนั้นยังเห็นจะมียังมีอีกถูกต้องครับก็คือเดือนกุมภาพันธ์เราเป็นงานใหญ่มากๆเลยก็คืองานมหานครอวอร์ดครับผมจัดขึ้นวันที่16 กุมภาพันธ์นะครับผมก็อยากจะเชิญชวนเพราะว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่มากจัดเพื่อประกาศผลรางวัลให้กับศิลปินไม่ว่าจะลูกทุ่งเพื่อชีวิตหรือว่าลูกทุ่งสตริงหลากหลายแขนงเลยคือเรามอบรางวัลให้กับคนที่ทำงานศิลปินเขาจะได้มีกำลังใจในการให้ความบันเทิงเนาะแล้วก็แฟนๆเนี่ยเขาก็อยากจะได้ขวัญใจเขาก็เลือกกันมาอะไรอย่างนี้อย่างช่องทางในการโหวตต่างๆเลยครับใช่ครับผมซึ่งการประกาศผลรางวัลเราก็จะรวบรวมคะแนนจากทั่วประเทศทั้งจากคุณผู้ฟังด้วยเหล่านักจัดรายการด้วยนะฮะแล้วก็หลากหลายคะแนนหลายช่องทางที่คุณผู้ฟังได้แนะนำเพลงเข้ามาทางคลื่นนะครับเราจัดกันที่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งชาตินะคะวันที่16 กุมภาพันธ์ค่ะนอกจากนี้นะครับผมตารางกิจกรรมต่างๆของลูกทุ่งมหานครสามารถติดตามได้ในช่องทางไหนได้บ้างค่ะก็อยากให้ติดตามได้ในช่องทางนะคะติดตามรับฟังตลอด24 ชั่วโมงเราจะมีการโปรโมตตลอดเพราะว่ากิจกรรมดีๆแบบนี้เนี่ยเรียกว่าถ้าตามรับรองว่าไม่ตกเทรนด์แน่นอนนะคะแล้วก็มีกิจกรรมที่เราจัดเป็นประจำทุกๆเดือนก็คือกิจกรรมซูเปอร์สตาร์ไฮเฮนะคะเราจะพาศิลปินในดวงใจของท่านไปใกล้ชิดกับแฟนคลับนะคะไปกินไปนอนไปเที่ยวแล้วก็มีคอนเสิร์ตการกุศลทุกๆแมตช์ที่เราไปนะคะทั่วประเทศเลยไม่ว่าจะอยู่อำเภอลึกขนาดไหนถ้าแฟนคลับเราอยู่เราไปแน่นอนนอกจากนั้นไปชาร์จพลังมีความสุขแล้วก็ยังมีความสุขกายได้ทำบุญด้วยเพราะว่าเป็นคอนเสิร์ตการกุศลจะเป็นโรงเรียนโรงพยาบาลวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราทำหมดค่ะไม่แค่นั้นนะคะเรายังมีกิจกรรมคาราวานอาเซียนพาแฟนคลับไปเที่ยวเล่นตลอดทั้งปีนะครับใช่ค่ะไปเที่ยวในประเทศอาเซียนแล้วก็มหานคร Family Around the World ไปต่างประเทศไปทัวร์ยุโรปไปนู่นนี่นั่นเรียกว่าแน่นทั้งปีนะคะต้องติดตามรับฟังกันนะคะที่ลูกทุ่งมหานครได้ตลอดเลยไม่เรามีหลายช่องทางมีทั้ง Facebook มีใช่มี Facebook IG นะคะแล้วก็ทาง Line @LTM FM 95และตอนนี้เราก็มีละครวิทยุนะคะที่เราออนแอร์ในวิทยุเนี่ยแฟนคลับเยอะมากตอนนี้เราก็ให้แฟนคลับนั้นสามารถฟังย้อนหลังกันได้นะคะเพียงแค่ดาวน์โหลด Spotify แล้วก็เข้าไปที่ Podcast พิมพ์คำว่ามหานครซีรีส์เป็นละครวิทยุที่จบเป็นตอนเหมือนซีรีส์เกาหลีเลยนะคะมีความแปลกยังไงบ้างแต่ที่สำคัญที่สุดคือพวกเราชาวดีเจเล่นกันเองใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องไปฟังแล้วเดาเอาว่าใครคือใครคือนางเอกพระเอกนางร้ายหรือว่าเป็นแม่ตอนนี้ถึงตอนไหนแล้วครับหรือว่ายังไม่
ตอนนี้ โอ้ โห ย หลายเรื่องคือนี้ หลายเรื่องค่ะ มันจ ใช่เสาร์ที่จะถึงนี้ก็ชื่อเรื่องข้ามภพศพรัก อ่า ฟังได้เลยนะคะ ปกติแล้วจะเป็น 2 สัปดาห์จบ ครับ เป็นซีรีส์แบบว่าถ้าติดตามฟังเสาร์นี้แล้ว เสาร์หน้านี่พลาดไม่ได้ต้องฟัง เพราะว่ามันมาก มันมากแล้วก็ใช่ย้อนหลังอย่างที่บอก แต่ละเรื่องนี้คัดมาเน้นๆเลยใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ เอาใจ เอาใจแฟนคลับนะคะ ใช่ใช่ใครอยากฟังแบบแนวไหนแล้วก็จะเป็นในแนวแบบว่าเหมือนซีรีส์เกาหลีอะไรประมาณเนี้ย แสดงว่า น่าฟัง ถ้าใคร มาก เปิดฟังขึ้นลูกทุ่งมหานครนี่จะได้รับทั้งความสนุกครบ ใช่ รสเลย ใช่ค่ะ สุดท้ายอยากให้ตัวแทนหน่อยครับผมสำหรับกิจกรรมที่กำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้หน่อยครับ ค่ะก็อยากจะฝากนะคะกิจกรรมที่กำลังจะเกิดขึ้นคือลูกทุ่งมหานครบูชาครูนะคะอย่างที่คุณปูบอกไปแล้วนะคะว่านุ่งขาวห่มขาวนะคะแล้วก็มาด้วยตัวเอง ด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์พูดง่ายๆว่าเป็นความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตของคนเรา1 ปีมี 1 ครั้ง โดยมีอาจารย์เด่นชัยอเนกราชเป็นเจ้าพิธีในการทำพิธีครอบครูไหว้ครูค่ะ แล้วก็ยังมีมหานครอวอร์ดนะคะ ใช่วันที่ จะเพิ่มเติม 16 นะคะ ธีมปีนี้เป็นสีอะไรคะ ผู โอ้สดใสมาก สีชมพูเพราะว่าเรามีสโลแกนทุกปีเราจะเปลี่ยนไป ปีนี้คือ รักทุกวัยใส่ใจเด็ก ใส่ใจเด็กนะ ค่ะ คอนเซปต์ดีมาก ฟุ้งฟิง ครับ นะคะ ผม ก็เลยเป็นสีชมพู ครับ แต่ว่ามีงานแถลงข่าววันที่ 6 นะคะ อ๋อ ยังไงก็ขอเชิญด้วย 6 กุมภาพันธ์ วันงาน 16 กุมภา ค ค่ะ รับผมแน่นอนครับผมแฟนลูกทุ่งมหานครนะครับก็จะได้รับนะครับกิจกรรมมากมายแน่นตลอดทั้งปีนี้ ต้องรอติดตามกันในช่องทางต่างๆของลูกทุ่งมหานครนะครับผม ค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณพี่ดีเจทั้ง3คนมากๆนะครับ ขอบคุณค่ะสวัสดี คุณผู้ชมครับผมวันนี้ Star Interview ของเราหมดเวลาลงแล้วครับครั้งหน้าแขกรับเชิญของเราจะเป็นใครนั้นอย่าพลาดต้องติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้ผมกับพี่ดีเจทั้ง3คนลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับ